จัดอันดับเทียร์ลิสต์เลนเจอร์ในร่าง 9 ดาวแม็กตั้งแต่ตัวแรกของตัวเกมอย่างบราวอานูบิสไล่มาเรื่อยๆเลยครับจนถึงณปัจจุบันนี้อย่างโคลาโบมหาศึกโคจนเทพรอบที่ 3 นั่นเองเนาะเรนเจอร์ตัวไหนเก่งเรนเจอร์ตัวไหนอ่อนตัวไหนปั้น 9 ดาวแม็กได้และคุ้มค่ามากที่สุดสวัสดีครับมาพบผมไมคอนชาแนลกรีเช่นเคยนะครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับหลังจากที่เราทำการอัปเดตเมตาณปัจจุบันในโคราโบมหาศึกคนชนเทพรอบที่ 3 นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าเมตาปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันนั่นเองเนาะหลักๆเลยก็คือถ้าให้สรุปนะครับคำนิยามง่ายๆคอมโบหลักที่เลือกใช้งานกันนั่นก็คือหยุดเวลา5 วิครับและผสมลงด้วยโคตรอภิมหาปั่นป่วนในทีมเนาะส่วนดาเมจมีเพียงนิดเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับหากใครต้องการสูตรการจัดทีมว่าเมตาปัจจุบันจัดอย่างไรสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เองเนาะส่วนในคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับเทียริสอ้างอิงตามเมตานี้นั่นเองนะครับว่าเรนเจอร์ตัวไหนควรอยู่ในเทียร์ระดับไหนถ้าอยู่เทียร์สูงก็มีโอกาสที่จะปั้นและคุ้มค่าใช้งานได้ระยะยาวถ้าอยู่เทียร์ที่ไม่สูงมากนักก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานมากมายนักโดยเริ่มต้นปีใหม่ 2026 เป็นการจัดเทียร์ลิสต์ครั้งแรกของปีนี้เลยก็ว่าได้เองเนาะทำให้ตารางเทียร์ลิสต์ของผมมีการปรับเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองครับนั่นคือเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าผมแบ่งออกเป็น7ระดับด้วยกันนั่นเองเนาะระดับที่1ครับเพิ่มเทียร์ Triple S Meta ขึ้นมานั่นเองครับเป็นเทียร์ที่อยู่สูงที่สุดครับเรนเจอร์ตัวในนี้สำคัญหมดทุกตัวครับเรียกได้ว่า must have เลยก็ว่าได้นั่นเองนะลำดับถัดมาครับผมเทียร์ระดับ SS เป็นเทียร์ที่เรนเจอร์ยังคงยอดเยี่ยมกระเทียมดองอยู่แต่ว่าถ้าในลีกระดับสูงอาจจะไม่ได้เห็นแล้วนั่นเองนะครับส่วนในลีกอื่นๆมันก็ยังคงเก่งกาจแบกทีมของคุณได้อยู่นั่นเองจากนั้นตามมาด้วยเทียร์ระดับ S บวกและ S ลบนั่นเองเนาะ2เทียร์นี้เป็นเทียร์ระดับ S เหมือนกันนะครับแต่ผมแบ่ง S บวกและ S ลบเพราะว่าเทียร์ S บวกนี้จะเป็นเรนเจอร์ที่หลายคนเนี่ยมักจะเลือกหยิบจับมาใช้งานก่อนเทียร์ระดับ S ลบนั่นเองนะครับผมอาจจะมีคอมโบที่ดีกว่าหรือว่าเก่งกว่าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเลือกได้มากกว่าผมก็เลยแยกเทียร์แบ่งเป็น2อันนั่นเองนะครับต่อมาครับตามมาด้วยเทียร์ระดับ A ครับเป็นเรนเจอร์ปกติทั่วๆไปที่ยังคงพอจะใช้งานได้อยู่บ้างและตามมาด้วยเทียร์ระดับ B ครับผมเรนเจอร์ที่อยู่ในเทียร์ระดับนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งกาจมากมายขนาดนั้นพอจะมาประกอบภายในทีมได้หากคุณไม่มีเรนเจอร์จะใช้นั่นเองเนาะหรือบางตัวเนี่ยอาจจะยังเก่งอยู่แต่เก่งแค่ทิศทางใดทิศทางหนึ่งไม่ได้มีความครบเครื่องครับมันก็เลยอยู่ได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นนั่นเองเนาะและสุดท้ายครับผมเทียร์ระดับ C ครับเป็นเทียร์ที่ไม่แนะนำให้หยิบมาใช้งานเลยนั่นเองครับการใช้งานในปัจจุบันห่วยแตกมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งเรนเจอร์ที่ผมเอามาจัดเทียร์นั้นก็ไม่ใช่ทุกตัวที่มีร่าง9ดาวนะครับผมคัดมาแค่ตัวหลักๆเด่นๆเท่านั้นเนาะบางตัวที่เป็นคู่รองและไม่เก่งเนี่ยผมก็จะเอาออกไปเลยนะครับให้คิดอยู่ในใจว่ามันใช้งานได้ไม่ดีแล้วนั่นเองและส่วนบางตัวที่ไม่มีร่าง9ดาวนะครับมีแค่ร่างไฮเปอร์และยังคงใช้งานได้ดีเนี่ยเดี๋ยวเราไว้คุยกันท้ายคลิปนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างและผมให้อยู่ในเทียร์ระดับไหนนั่นเองนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับไม่รอช้าครับผมตัวแรกครับเราอนูบิสเรนเจอร์สายพลังธาตุแสงตัวนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆขึ้นชื่อเรื่องความถึกและความปั่นป่วนในการอัญเชิญลงศพเลยนั่นเองเนาะแต่ณปัจจุบันเนี่ยเรนเจอร์ธาตุแสงไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าธาตุมืดครองเมืองอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นกับป่าบอสมืดนะครับรวมถึงร้อยเวลาที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าความถึกของมันโดนเนิร์ฟลงไปพอสมควรเลยนั่นเองครับทำให้ณปัจจุบันผมมองว่าการใช้งานมันอยู่แค่พอใช้งานได้เท่านั้นครับเทียร์ระดับ A ต่อมาครับผมโคราโบฮัมมะบากิครับคู่เทพอย่างบากิและโอลิเวอร์ที่มีคอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยสุดจะเมตานั้นบอกได้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยใช้งานได้ลำบากมากๆเลยนะครับเนื่องจากความเปราะบางของเจ้าบากิเนาะพวกสกิลอะไรก็ความแม่นลดน้อยลงมากๆนะครับรวมถึงเจ้าโอลิเวอร์ด้วยไม่ค่อยเหมาะใช้งานเป็นตัวชนในปัจจุบันสักเท่าไหร่แม้ทั้ง2ตัวคุณจะปั้น9ดาวแม็กแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำสักเท่าไหร่นั่นเองครับผมก็เลยขออนุญาตให้ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นทั้ง2ตัวเลยนั่นเองครับสำหรับณปัจจุบันนี้ต่อมาครับบอยผู้กำกับเรนเจอร์ตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับยกขึ้นเป็นเทียร์ระดับ C ได้เลยนะผมเอาไปเก็บอย่างเดียวสะสมล้วนๆนะครับเพราะว่าถึงแม้ตัวมันจะมีคอมโบตัดแลกเป็นดาเมจถ้าแสงที่เมื่อก่อนยิงแรงแต่ว่าเรื่องการเดินช้านะครับเรื่องความเปราะบางนี่ขึ้นชื่อโนหนึ่งเลยและเวลาที่ผ่านมามันออกมาเนี่ยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าปัจจุบันเนิร์ฟจะจนไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผม ถ้
ถ้ามีต่ำกว่า C คงให้ต่ำกว่า C เลยนะครับผมเป็นเทียร์บอสพุ่งกลับโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับจากนั้นตามมาด้วยบาวร็อกสำหรับ Ranger Damage ท่าแสงที่ยังคงเป็นโน1นะปัจจุบันเพราะว่ายังไม่มีตัวมาทดแทนนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่ามูลมวยไทยที่จะมาใหม่ในครบรอบ12ปีจะมาทำหน้าที่แทนเจ้าบราวล็อกได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่ณปัจจุบันถามว่ายังใช้งานได้ดีไหมก็ยังเอามาประกอบภายในทีมได้หากใครปั้น9ดาวแม็กแล้วดาเมจก็ยังคงรุนแรงมากประมาณยังอยู่หากคุณใส่เกียร์เซตเต็มนะครับแต่ถ้าคุณไม่ถึงเนี่ยดาเมจอะไรก็จะเบาลงไปลดหลั่นตามกันไปนั่นเองเนาะเรื่องหลบสกิลต้านสกิลอะไรก็ต้องพึ่งเกียร์ค่อนข้างที่จะเยอะหากใครมีเกียร์ไม่ครบเนี่ยมันอาจจะยืมไม่ได้อยู่ได้นานนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วผมให้ได้แค่เทียร์ระดับ SS เท่านั้นนะครับผมยังไปไม่ถึงเมตาเนาะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้บาวล็อกแล้วก็ได้นั่นเองครับที่เป็นตัวดาเมจลำดับถัดมาแซลลี่นาฬิกาปู่เรนเจอร์สายพลังธาตุมืดที่เมื่อก่อนนี้โอ้โหมีทั้งคอมโบหยุดเวลา5วิมีทั้งคอมโบตัวเหนือแล้วก็เป็นตัวชนที่สุดถึกนะผมบัฟส่งเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีในเมตายัดหน้าป้อมจากตัวของบราวยมทูตนั่นเองนะครับแต่ณปัจจุบันบอกได้เลยว่าผมเพิ่งหยิบลองมาใช้งานสดๆร้อนๆครับผมปรากฏว่าปล่อยตัวยังไม่ทันได้เข้าตำแหน่งกองหน้าเลยครับผมโดนกับปะสอยบ้างโดนดาเมจลดต้านบ้างโอ้โหหายเรียบไม่ทันได้เล่นเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับใครที่คิดจะเอามาใช้คอมโบหยุดเวลา5วิเลิกคิดเลยนะครับผมลองให้เรียบร้อยแล้วครับดังนั้นแล้วไปอยู่กับอนุบิสเลยครับผมเทียร์ระดับ A เก่าแก่และเก่าเก็บด้วยนั่นเองครับลำดับถัดมาโคราโบรีซิโลคู่เทพเอมิเลียและเจ้าเรมนั่นเองเนาะเอาเจ้าเรมกันก่อนนะเพราะว่าเรายังคงเห็นการใช้งานในหลากหลายทีมอยู่นั่นเองนะครับผมถามว่ามันยังเก่งอยู่ไหมเรื่องการมูฟก็ยังแม่นเหมือนเดิมเรื่องยืนถึกยืนทนเนี่ยหลบเก่งนะผมไม่รู้ว่าเป็นเรนเจอร์ตัวเก่าได้ยังไงนะเหมือนกับเรนเจอร์เพิ่งออกมาไม่นานซะด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่เรื่องดาเมจนี่เพิ่งพังไม่ได้แล้วนะครับเน้นเอามาป่วนจากสกิลหรือใช้ความสามารถในการใบ้สายไหวพริบนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วผมเลยยังยกให้อยู่ในเทียร์ระดับ SS เลยนั่นเองนะครับและตัวของเอมิเลียก็ยังใช้งานได้ดีมากปัจจุบันก็ยังมีเห็นวนกลับมาอยู่ในทีมอยู่บ้านนั่นเองนะครับผมเรื่องดาเมจเนี่ยหวังพึ่งไม่ได้แล้วนะครับเหมือนกับเจ้าเรมเลยเนาะแต่เรื่องสกิลบัฟเนี่ยถือว่าโอเคเลยแล้วก็มีการปั่นป่วนใบ้ติดตัวมาด้วยและแถมความสามารถก็มีสตันสายว่องไวด้วยนั่นเองครับแม้โอกาสการติดเพียงแค่ 50% เหมือนกับเจ้าเรมแต่ก็ยังคงใช้งานได้ดีอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็เลยให้อยู่ในเทียร์ระดับ S ลบไปนั่นเองต่อมาครับไวท์เชฟซูชิเรนเจอร์ดาเมจท่ามือตัวแรกของตัวเกมนะครับผมขึ้นชื่อเรื่องความเปราะบางตั้งแต่ออกมาครั้งแรกแล้วนั่นเองต้องหวังพึ่งlast attack ในการทำดาเมจกันเป็นหลักเนาะและเมื่อก่อนนี้เนี่ยไม่ได้มีเกียร์อัปเกรดท่ามืดหากันได้ง่ายแบบทุกวันนี้นั่นเองแล้วทำให้ดาเมจอาจจะไม่สูงมากนักแต่ปัจจุบันดาเมจสามารถใส่อัปเกรดท่ามืดเสริมก็ไม่ได้ทำให้ดาเมจพอพึ่งพาได้อยู่นั่นเองเนาะแถมความสามารถมันยังลบล้างต้านสกิลของสายพลังได้ดีอีกด้วยนั่นเองครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งระบบพรสวรรค์เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ Ranger Status เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากเลยนะครับแล้วความครบเครื่องก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับว่าตัวใหม่ๆเนี่ยน่าสนใจกว่าเนาะดีบัฟลดต้านอะไรก็มีไปหวังพึ่ง Ranger พวกนั้นจะดูดีมากกว่าไวเชฟซูชิซะอีกนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วใครที่ไปไว้แล้ววนกลับมาใช้ได้ไหมก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าถ้าใครจะปั้นตอนนี้อย่าเลยดีกว่านะครับผมเทียร์ระดับ B ไปก็เหลือเฟือแล้วล่ะจากนั้นตามมาด้วย Ranger ครบรอบอย่างบราวมายากลคู่กับโคนี่สล็อตนั่นเองครับเอาโคนี่กันก่อนแล้วกัน Ranger ตัวนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ใช่ตัว must have ขนาดนั้นแต่ว่าให้ในระดับเทียร์ระดับ SS เลยนั่นเองเพราะว่าเรื่องการสตันเนี่ยยังคงโหดมากๆโบกพัดทีเดียวแอนิเมชันสุดไวนะครับสตันยกแผงเหมือนเดิมเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าที่ลีกระดับสูงหรือว่าความ must have มันหายไปเนี่ยเพราะว่าเมตามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับที่ในทีมเนี่ยมันมีแค่10ที่เท่านั้นมันมีจำกัดนะครับผมและตัวมันเป็นคอมโบตัดแรกครับอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเข้ามาใส่ในทีมณปัจจุบันนี้เลยนั่นเองครับผมเพราะว่าตัวป่วนตัวอื่นเนี่ยมีให้เลือกอีกมากมายนั่นเองนะครับผมใครที่ปั้นสุดตัวอื่นแล้วก็มาใส่แทนที่สล็อตตัวเดียวได้นั่นเองครับเพราะว่าอย่างน้อยคอมโบมันก็เข้าคู่กับตัวในปัจจุบันมากกว่านั่นเองนะครับผมก็เลยให้มันระดับแค่ SF เท่านั้นไม่ขึ้นถึงระดับเมตา must have ขนาดนั้นแล้วนั่นเองส่วนบราวมายากลครับเรนเจอร์สายพลังธาตุแสงก็คงจะไม่ต่างกับบราวอนุบิสหรือเซลลี่นาฬิกาปู่นั่นเองครับผมแล้วก็มีการโดนเนิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับรวมกระทั่งถึงความสามารถตัวเหนือยังไม่ได้ถูกบัฟครับยังไงก็ไปสูงกว่าเทียร์ระดับ A ไม่ได้นั่นเองถัดมาครับคูราโบแอคแท็กออเททันไฟนอลซีซั่นนะผมอย่างคู่เทพเอเลนแล้วก็รีไวนั่นเองเนาะสำหรับเอเลนณปัจจุบันเนี่ยถามว่าพอใช้งานได้ไหมก็ยังโอเคอยู่บ้างนะครับสำหรับตัวที่มีหยุดเวลา5วิแล้วก็เป็นตัวชนกระโดดข้ามข้างหน้านั่นเองนะครับผมใครที่ปั้น9ดาวแม็กแล้วยังคงวนกลับมาใช้ได้อยู่บ้างนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้ามีตัวอื่นเลือกตัวอื่นจะดีกว่านั่นเองครับผมให้ได้แค่เทียร์ระดับ
S ลบเท่านั้นนั่นเองนะครับแตกต่างกับเจ้ารีไวเนื้อตัวมันยืนกลุ่มกองกลางนะครับเป็นสายไวที่มีการข้ามเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนั่นเองเนาะเพราะว่าตัวหน้าสุดเนี่ยบางจังหวะอาจจะไม่มีโดนหากโดนศัตรูประชิดตัวนั่นเองนะครับส่วนดาเมจก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็เอามาขัดฮิลศัตรูซะมากกว่านั่นเองแล้วก็มีบัฟวิ่งไวอยู่ในตัวครับมันก็เลยน่าเลือกมากกว่าเจ้าเอเลนนั่นเองครับผมก็เลยให้เทียร์รับ S บวกเลยนั่นเองต่อมาเป็นแซลลี่พูดบินคริสต์มาสครับเรนเจอร์ตัวนี้ใน PVP อาจจะไม่ค่อยเก่งกาจสักเท่าไหร่แล้วเนาะอยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าในกิลวอร์ยังคงโหดเนาะเพราะว่าเน้นใช้สกิลเสกภาคพื้นปั่นป่วนให้มันยืนนิ่งๆเป็นต้นคริสต์มาสนั่นเองเนาะแต่ PVP เราต้องเน้นไปตีป้อมไงมันก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของมันมากนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่ายังพอใช้งานได้ไหมก็ยังโอเคอยู่บ้างนั่นเองนะครับผมก็เลยให้อยู่ในเทียร์ระดับ S ลบไปแล้วกันและตามมาด้วยเจ้ามูนไดเอทครับผมเรนเจอร์การบินที่ออกมาเคาน์เตอร์แซลลี่พูดบินคริสต์มาสท่ามืดเพราะว่ามันเป็นท่าแสงนั่นเองเนาะสกิลคล้ายกับหมากรุกเลยครับมูฟศัตรูไปกลุ่มหลังเนาะเอาไว้ยื้อตัวบินกันเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวมันสเตตัสเก่าแล้วนะครับเอามาตีพวกบินดุในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยจะลงสักเท่าไหร่นั่นเองต้องอาศัยจำนวนตัวค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยโอ้โหก็อาจจะโดนยิงดาเมจตายหรือว่าโดนปั่นป่วนจนไม่ได้เล่นก็มีเหมือนกันเนาะทำให้ตัวบินเนี่ยยังเหลือรอดอยู่เยอะครับผมต้องหวังพึ่งภาคพื้นไปตีป้อมให้แตกระหว่างที่ตัวมันยื้ออยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วผมเลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ S บวกแล้วกันเนาะแต่ปกติผมจะให้ต่ำกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มีอยู่เวลา5 วิอยู่ก็เลยเลื่อนเทียร์มันขึ้นมานิดนึงยังพอโอเคจับมาใช้งานได้อยู่นั่นเองต่อมาขมูลเยนรี่เรนเจอร์ที่มีเอกลักษณ์ทางด้านของการลำนำรถยนต์ศัตรูแต่ทีละ1ตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็มีติดแถมการปั่นป่วนสตันเข้ามาด้วยนั่นเองเนาะในปัจจุบันนี้ถือว่าตัวมันออกมานานมากแล้วเซรัสเก่ามากๆนะความแม่นก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่แล้วก็เรื่องความเบาบางนี่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมไม่แนะนำให้เอามาใช้งานสักเท่าไหร่ครับเทียร์ระดับ 4 ไปก็พอถัดมาครับโคราโบสลามซีซั่นที่2ครับคู่เทพริมูรุแล้วก็เดียโบนั่นเองเนาะจุดเด่นหลักของมันคือมีคอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองครับผมแต่ว่าตัวมันออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วตั้งแต่ออกมาใหม่ๆเนี่ยชื่อเสียงเรื่องลือมากครับว่าค่อนข้างเปราะบางหลบไม่ได้เก่งมากนะครับผมแล้วก็ดาเมจที่มันมีเนี่ยไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่ด้วยครับการใช้งานมันก็เลยกลางๆไปหน่อยค่อนข้างที่จะไปทางแย่ซะด้วยซ้ำครับผมแต่ว่าปัจจุบันถามว่าพอใช้งานได้ไหมผมก็มีการใช้งานอยู่ครับมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรสักเท่าไหร่พอมาใช้คอมโบแล้วก็หวังพึ่งพาดาเมจเสริมทีมได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนั่นเองครับผมก็เลยให้เทียร์ระดับ B ไปทั้ง2ตัวเลยนั่นเองครับเพราะว่าเดียโบมันก็ไม่ได้ตีนถึกทนอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วในปัจจุบันนั่นเองจากนั้นตามไปด้วยเรนเจอร์ครบรอบครับผมแซลลี่พิชเชอร์ครับตอนออกมาใหม่ๆนี้โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับสตันผักกระเด็นอยู่ในสกิลเดียวกันแถมแม่นมากๆผมแม้จะไม่มีทารุอมตะนั้นก็โหดจัดติดเมตาทันทีนะครับผมแล้วตอนนั้นนี่คอมโบตัวหนืดลุ่งโรจน์นะครับมันก็เลยยิ่งทำให้ขายไปจากทีมไม่ได้ครับแต่ว่าพอผ่านมา3เดือนโดนเนิร์ฟเรื่องความแม่นยำไปบางส่วนนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือเรื่องความเปราะบางครับผมโอ้โหก้าวกระโดดมากๆจากยืนถึกยืนทนตอนนี้คือบางเฉียบเป็นกระดาษเลยครับต้องอาศัยการปล่อยตัวเยอะนั่นเองนะครับผมก็เลยให้เรนเจอร์ตัวนี้ได้แค่เทียร์ระดับ S ลบเท่านั้นเองจากนั้นครับตามมาด้วยโคราโบโอเวอร์ลอร์ดครับผมเป็นโคราโบที่มีแฝงทางคริเหมือนกับรีซีโร่ตอนมาแรกๆเลยแล้วแต่ว่าผ่านไปไม่นานครับมันก็โดนเอาออกไปถึงที่เรียบร้อยในช่วงสิ้นปีนั่นเองนะครับผมซึ่งทันไอพอโดนเอาออกไปแล้วก็บอกได้เลยว่าเดเมจนี่เบามากๆนะครับแล้วก็ความถึกก็กลางๆนะครับผมไม่ได้ถึกอะไรมากมายใครปั้นสูตรไว้ตอนนั้นก็ยังพอจับมาใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับผมเลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นเนาะต่างกับตัวของอัลเบโดเลยครับปัจจุบันถามว่าใช้ได้ไหม9ดาวแม็กก็มีการใช้งานอยู่นะครับผมไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่คอมโบก็ไม่มีนะครับผมเป็นแค่ออกปฏิบัติการปั่นป่วนศัตรูแถมไม่ใช่การปั่นป่วนสตันหรือกระเด็นสายไวและไหวพริบที่นิยมใช้งานในปัจจุบันกันด้วยนั่นเองนะครับผมก็เลยให้แค่เทียร์ระดับ B บวกไปแล้วกันเนาะแต่เราไม่มีให้ใน B ยืนข้างทันไอไปแล้วกันเนาะเอาไปว่าเรารู้กันนะครับสำหรับคนที่ฟังอยู่เนาะและลำดับถัดมาครับผมมูนไอซ์ฮอกกี้ครับผมการบินที่นิยมใช้ทางคริมากกว่าทางสกิลนั่นเองเนาะและตัวมันออกมานานมากๆแล้วนะครับผมและเป็นท่าแสงด้วยครับเอามาใช้เคาน์เตอร์บินดุในปัจจุบันไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ในกิลวอร์นี่โอเคอยู่แต่ PVP ไม่ค่อยไหวนะครับฉะนั้นแล้วผมเลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ A และตามมาด้วยบราวน์ไกทองครับเรนเจอร์แสงไวท่าแสงที่แม้คุณจะใส่เกียร์เซตเต็มเมตานะครับไม่ว่าจะเป็นดาบไกทองเพิ่มดาเมจ%และมีโดนแน่นอนใช่ไหมช่องกลางใส่อัปเกรดท่าใส่หลบร้อยต้าน100นะครับช่องท้ายใส่จอดทักษะเสริมเข้ามาเนี่ยมันก็ยังหวังพึ่งพาดาเมจไม่ได้อยู่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวมันแม้จะยืนหลัก700จุดนะครับแต่ว่าความเปราะบางของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยเองเนาะพวก
เรนเจอร์ข้ามกูหลังในปัจจุบันค่อนข้างเยอะมันไม่สามารถที่จะยืนอยู่รอดได้ด้วยตัวมันเองเลยนั่นเองครับแล้วก็ต้องหวังพึ่งพาลาสแท็กกันเป็นหลักด้วยนะครับในการผลักกระเด็นฝ่ายศัตรูนั่นเองครับฉะนั้นแล้วปัจจุบันไม่ค่อยเข้ากับเมตาด้วยครับผมเลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ S ลบเท่านั้นเองถัดมาครับโคโรโบม็อบไซโค100ครับกูเทมบ๊อบชิงโอแล้วก็อาจารย์เรเกนนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าม็อบนี่ตั้งแต่เอามาใหม่นี่ถือว่าพึ่งพาดาเมจท่าไม้ได้เป็นอย่างดีเลยครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านมานะครับตัวมันสเตตัสก็ถือว่าเป็นยุคเก่าแล้วนั่นเองเนาะดาเมจอาจจะหวังพึ่งพาไม่ได้มากสักเท่าไหร่แล้วนั่นเองครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นเนาะเพราะว่าคอมโบอะไรก็ไม่มีติดตัวนะครับเป็นแค่ออกปฏิบัติการรอบสังหารครั้งแรกเท่านั้นเองเนาะเหมือนกับอาจารย์เรเกนเลยครับแต่เจ้าตัวนี้นี่คือตั้งแต่แรกก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรอยู่แล้วนะครับใครที่ปั้น9 ดาวแม็กคงจะน้อยมากครับผมแต่ว่ายังพอใช้งานได้อยู่คล้ายๆกับเดียโบเลยเองครับไปอยู่เทียร์ระดับ B แล้วกันตามมาด้วยมูลหุ่นไล่กาครับผมจุดเด่นหลักของมันก็เหมือนกับมูลเยลลี่ครับก็คือการลำนำศัตรูนั่นเองครับแต่แถมมาด้วยการที่มันมีโครนเพื่อนติดมานั่นเองครับแต่ว่าโอกาสการติดไม่ได้สูงมากมายนักทำให้การใช้งานใน PVP หลักๆเนี่ยไม่ค่อยเก่งกาจสักเท่าไหร่นะครับถ้ามีตัวอื่นเลือกตัวอื่นจะดีกว่าเนาะมันเก่งแค่ในกิลวอร์เท่านั้นเองครับผมเรียกว่าก็อดเลยก็ว่าได้ครับแต่สำหรับ PVP ก็ได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นนั่นเองถัดมาของโคโรโบโตเกียวรีเวนเจอร์รอบแรกนะครับผมคู่เทพทาเคมิจิแล้วก็ไมกี้ไม้นะผมสำหรับทาเคมิจินี่ก็มีคนเพื่อนเหมือนกับมูหุ่นและกลางเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เป็นไหวพริบดาเมจธาตุไฟด้วยเองครับแต่ว่าการใช้งานนี่ไม่ได้ดีเดชสักเท่าไหร่เลยครับเรื่องความเปราะบางค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมมันก็เลยอาจจะพึ่งพาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับได้แค่เทียร์ระดับ B ไปละกันแต่ต่างกับเจ้าไมกี้ไม้นะครับผมที่มีคอมโบหยุดเวลา5 วิตัวแถมสกิลมันเนี่ยได้ไม่อาจจะพึ่งพาไม่ได้แล้วแต่ว่ามีดีบัฟลดหลบสกิลใส่ศัตรูด้วยนั่นเองครับแถมสกิลบัฟยังมีบัฟรีเซ็ตช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับผมก็เลยมองว่ามันอยู่ในเทียร์ที่สูงพอสมควรครับ S ลบไปเลยละกันต่อมาครับเราอัศวินเรนเจอร์สายพลังธาตุแสงที่ไม่ต่างอะไรกับพวกเราอวิทนาฬิกาปู่หรือมายากลเลยนั่นเองนะครับสำหรับในปัจจุบันเนาะแม้จะมีคอมโบตัดแรกก็ตามหรือว่าสกิลมูฟที่คล้ายๆกับเลมเนี่ยบอกตามตรงว่าไม่ค่อยจะแม่นสักเท่าไหร่นะแถมยืนไม่ถึกด้วยนะครับก็ได้แค่ A ไปละกันเนาะต่อมาครับโคโรโบมหาศึกโคนยนเทพรอบที่2เนาะอย่างทั้งชากะแล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์ที่กลับมาขายเรือนนี้อีก1ครั้งพร้อมกับปลดพรสวรรค์ให้มันด้วยครับถามว่าต่างจากเดิมไหมบอกตามตรงเลยไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมสักเท่าไหร่เลยครับตอนแรกออกมายังไงตอนนี้ก็เหมือนเดิมอย่างนั้นแหละครับแม้จะปลดพรสวรรค์ให้มันก็ตามแต่เราเพิ่งรีวิวกันไปสดๆนั่นเองเนาะน่าจะเห็นตรงกันนะครับว่าควรอยู่ในเทียร์ระดับ B ทั้ง2ตัวเลยนั่นเองต่อมาครับผมราวยมทูตครับเมื่อก่อนนี่ถือว่าเป็นตัวเมตาสุดตึงที่ไม่ได้บัฟหน้าเป้าวิ่งไปกินพื้นที่ศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองครับผมแถมเป็นสายพลังธาตุมืดด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยความถึกของมันไม่ค่อยจะเหลือหล่อแล้วนะครับผมแล้วก็บาเรสูงแบบที่เป็นข้อได้เปรียบของมันเนี่ยก็โดนกระปะทำลายซะหมดนั่นเองนะครับผมเอามาโคโมตัดแรกก็ไม่ค่อยเวิร์กแล้วครับเมตาตอนนี้มันเปลี่ยนไปหยุด5 วิแล้วนั่นเองครับผมก็เลยคิดว่าตัวมันเนี่ยก็ไปอยู่กองกับเราอโนบิสแทลลี่นาฬิกาปู่หรือตัวของบราวอัศวินนั่นเองครับผมเทียร์ A ไปละกันถัดมาครับโคโรโบโคโนซึบะคู่เทพอย่างอาควาแล้วก็เมกูมินนะครับสำหรับเจ้าอาควานี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าจุดเด่นของมันเนี่ยยังเป็นประโยชน์ในปัจจุบันอย่างมากเลยนั่นเองเนาะแม้มันจะไม่มีพรสวรรค์นะครับแต่ว่าความถึงของมันยังคงสูงมากๆอยู่ครับประกอบกับตัวมันเป็นหยุดเวลา5 วิคู่กับร่างโคในตัวเดียวอีกด้วยเองครับและเป็นตัวแรกของเกมเนาะแต่ตอนนี้มี2ตัวแล้วครับมีเจ้ายออีกตัวหนึ่งถามว่าเอาตัวเก่ากลับมาใช้ได้ไหมก็ยังคงเป็นประโยชน์กับทีมมากๆอยู่นั่นเองครับและตัวมันเนี่ยพอปล่อยเยอะๆปล่อยเร็วๆนะครับผมปั่นป่วนมากสำหรับสกิลใบของมันนะครับผมฉะนั้นแล้วผมเลยให้เทียร์สูงหน่อยครับระดับ SS เลยนั่นเองนะครับและคู่เทพอีกตัวอย่างเจ้าเมกุมินนะครับผมเรนเจอร์ดาเมจธาตุไฟที่พึ่งพาดาเมจได้ในปัจจุบันอยู่นั่นเองครับแต่ที่ไม่นิยมใช้งานกันเพราะว่าตัวมันแม้จะยืนหลัก500จุดแต่ว่าเรื่องความหลบไม่เก่งและความเปราะบางค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองเนาะรวมถึงแอนิเมชันสกิลข้างช้านะครับผมถือว่าลีลาจัดกว่าจะได้ออกสกิล1ครั้งนั่นเองเนาะโดนเขาสวนตายซะมากกว่าในยุคที่โคตรปั่นป่วนนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วผมก็เลยให้มันได้แค่เทียร์ระดับ S บวกเท่านั้นเองเนาะเพราะว่าอย่างน้อยคอมโบอยู่ใน5 วิในปัจจุบันก็สามารถนำมันวนกลับมาใช้ได้อยู่ติดทีมนั่นเองส่วนคู่รองของเจ้าดังเนี่ยจุดเด่นหลักของมันคือเรื่องความถึกทนครับปั้น9 ดาวแม็กไว้นะขณะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงถึกทนรับดาเมจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีครับแต่ว่าประโยชน์มันก็มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับไม่มีความครบเครื่องแต่อย่างใดเนาะผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นนั่นเองและตามมาด้วยตัวโคนี่พูดบินคริสต์มาสครับ
รับบินดุตัวเก่าแต่ว่ายังเก่าอยู่มากๆเลยนั่นเองครับผมยังมองว่าตัวมันใช้งานได้ดีปัจจุบันครับแม้จะมีตัวบินดุใหม่เข้ามาก็ตามแต่ครับผมให้เทียร์เราเมตาเลยละกันเนาะต่อมาครับบอสผู้กันที่ออกมาเคาน์เตอร์โคนี่บินดุโดยเฉพาะเลยนั่นเองเนาะตอนมาแรกนี้ไม่ค่อยมีใครเหลียวแลสักเท่าไหร่เพราะว่าเกียร์อัปเกรดธาตุยังไม่ค่อยมีใครเอาไปใส่ลองใช้งานกันครับทำให้มองโบตัวมันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแต่พอเกียร์อัปเกรดธาตุมืดเกินกาเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ต้องติดเมตาเท่านั้นนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าปัจจุบันจำเป็นต้องใช้ไหมก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมเพราะความสามารถมันก็แค่โคนเพื่อนเท่านั้นเองเนาะสกิลบัฟก็งั้นนะครับแต่ถามว่ายังใช้ได้ดีไหมก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับใครที่ปั้น9ดาวแม็กนั่นเองครับผมให้เทียร์ระดับ SS เลยละกันนั่นเองเนาะเพราะปัจจุบันมันมีตัวที่ดีกว่าแล้วนั่นเองครับสำหรับตัวใหม่ในปีนี้นะแล้วก็จากนั้นครับถัดมาเป็นโคราโบฟีเรนนะครับผมเจ้าคู่เทพฟีเรนแล้วก็เฟรูนนั่นเองสำหรับเฟรูนนี่ผมมองว่ามันมีจุดเด่นเรื่องของดาเมจแล้วก็บวกสตาร์นั่นเองเนาะอาจจะหวังพึ่งพาไม่ได้มากคอมโบก็ไม่มีนะแต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดูดีในการหยิบกลับมาใช้งานอยู่นั่นเองครับผมให้ระดับ S ลบเลยนั่นเองนะครับต่างกับเจ้าฟีเรนเนาะตัวมันเนี่ยมีบัฟรีเซ็ตสกิลที่เป็นประโยชน์นะแล้วก็ดาเมจสกิลธาตุไฟข้ามกลุ่มหลังอยู่บ้างเองครับแต่ว่าไม่ได้มีปั่นป่วนเหมือนกับเจ้าเฟรูนเลยนั่นเองครับผมถ้าให้ใช้ผมว่าไปใช้เฟรูนจะดูดีมากกว่าครับเจ้าฟีเรนผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นส่วนคู่รองของเจ้าสตาร์นะครับผมก็เหมือนกับเจ้าดาร์กเน็ตเลยเนาะเน้นถึกอย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นเอกลักษณ์พิเศษสำหรับคู่รองตัวนี้เลยนั่นเองเนาะปัจจุบันใครที่ปั้นเอาไว้ก็ยังวนกลับมาใช้ได้อยู่หากคุณไม่มีตัวจะหยิบมาใช้เป็นตัวชนนั่นเองครับผมก็เลยให้เทียร์ระดับ B ไปละกันเนาะขาดความครบเครื่องนะครับถัดมาครับเป็นช่วงครบรอบ10ปีนะครับผมซากุระมิกุคอลแลบเป็นพิเศษนั่นเองเนาะตอนมาแรกแจกฟรีเนี่ยบอกได้เลยว่าโหดมากๆครับผมอยู่ในเทียร์ที่สูงพอสมควรแต่พอระยะเวลาผ่านมาสเตตัสของมันก็เป็นระดับแค่ตัวแจกฟรีเท่านั้นนั่นเองเนาะใครที่ปั้น9ดาวแม็กไว้ก็ยังพอหยิบจับมาใช้งานได้อยู่บ้างนั่นเองครับในลีกที่ไม่สูงมากมายนะครับเทียร์ระดับ B ไปละกันและตัวที่ออกมาพร้อมกันนะผมสำหรับ Salary Idol นะครับจุดเด่นหลักของมันคือคอมโบไฮบริดระหว่างตัดแร่แล้วก็หยุดเวลา5วิเองนะครับผมแต่เรื่องความเปราะบางนี่ถือว่าสูงมากตั้งแต่ออกมาใหม่ๆแล้วนั่นเองแล้วดาเมจก็หวังพึ่งพาไม่ได้อยู่แล้วครับแม้คุณจะใส่เกียร์เซตเต็มเหมือนกับดาบไกรทองตัวของอัปเกรดท่าแสงใช่ไหมแล้วก็มีจอทักษะเนี่ยเอามาใช้ก็ยังไม่ไหวนั่นเองครับหลักๆคือเอามาขัดฮิวฝ่ายตรงข้ามซะมากกว่านั่นเองครับเพราะว่าเรื่องความแม่นนี่ขึ้นชื่อลือชาว่าแม่นมากๆอยู่นั่นเองนะครับผมก็เลยให้ได้เทียมไม่สูงมากมายครับระดับ A ก็เหลือเฟือแล้วล่ะต่อมาครับราว3ฐานเสือเรนเจอร์ที่มีจุดเด่นเรื่องของลดต้านศัตรู 60% ที่ทะลุอมตะเท่านั้นนั่นเองเนาะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยครับดาเมจก็เบานะครับผมเพราะว่าเป็นสายของวัยยุคเก่านั่นเองเนาะความเปราะบางก็สูงครับกว่าจะได้เข้าตำแหน่งที่ยืนกลุ่มข้างหน้านี้ไม่น่ามีโอกาสรอดได้เล่นสักเท่าไหร่ครับผมฉะนั้นแล้วเทียร์ระดับ C ไปเลยละกันสำหรับปัจจุบันต่อมาโคโรโวเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ C ซะที่2ครับคู่เทพรูเดียนแล้วก็ฟิสนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้ารูเดียนนี่นะยังเป็นดาเมจธาตุไม้โน1ในปัจจุบันอยู่เพราะยังไม่มีใครมาเบียดนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถคอมโบหยุดเวลา5วิเข้ากับเมตาปัจจุบันอีกด้วยครับแถมมีสกิลปั่นป่วนด้วยการใบ้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยครับผมให้เทียร์ระดับ SS เลยละกันเนาะแม้เวอร์ชันการช้าสว่านจะนานไปหน่อยคล้ายๆกับเมกูมินลีลาเยอะนะครับผมแต่ว่าเรื่องความถึกหรือความหลบเก่งของมันเนี่ยแม้จะยืนกลุ่มที่ไม่ได้ไกลมากนักแต่ว่ามันก็ยังยืนช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับผมมันก็เลยอยู่เทียร์สูงกว่าเมกูมินเล็กน้อยนั่นเองนะครับส่วนเจ้าฟินนี่แตกต่างออกไปครับจุดเด่นหลักของมันคือเรื่องสกิลมูฟที่ค่อนข้างยังแม่นอยู่นะครับแล้วก็สกิลบัฟเคลื่อนที่ไวเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยหยุดเวลา5วิเป็นคอมโบที่เข้ากับเมตาปัจจุบันอยู่นั่นเองเนาะแต่เรื่องดาเมจนี่พึ่งพาอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับแต่แล้วผมให้เทียร์ระดับ S ลบเลยละกันเนาะเพราะว่าอย่างน้อยใครที่ปั้น9ดาวแม็กไว้แล้วปล่อยตัวไวเนี่ยก็เอามาคอมโบหยุดเวลา5วิได้อยู่บ้างนั่นเองนะครับต่อมาครับโคราโบดิจิมอนคู่เทพยังามิไทจิแล้วก็ยามาโตะเนาะสำหรับเจ้าไทจินี้นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าจุดเด่นหลักของมันก็คือการสตันปั่นป่วนจากสกิลพร้อมกับความสามารถให้เปอร์สตันสายที่เป็นตัวทำดาเมจหลักในปัจจุบันนั่นเองเนาะและรวมกันถึงความสามารถ9ดาวมีหยุดเวลา5วิให้เลือกด้วยนั่นเองครับแต่ว่าเรื่องความเป็นสายพลังในตัวมันเนี่ยถือว่าสอบตกในปัจจุบันนั่นเองครับและยิ่งมีกับปะมาค้ำคอมันยิ่งยืมไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยนั่นเองครับผมเลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ S ลบส่วนเจ้ายามาโตะเนี่ยขึ้นชื่อตั้งแต่ออกมาแรกแล้วครับว่าเปราะบางมากแต่ว่าจุดเด่นหลักของมันก็ยังพอหยิบจับมาใช้งานได้อยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นสกิลใบ้ปั่นป่วนศัตรูหรือว่าหยุดเวลา5วิในความสามารถ9ดาวก็
ตามแต่นะครับแต่ว่าก็อยู่เทียร์ได้ไม่สูงมากมายครับผมให้ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นถัดมาครับมูลนักปั่นยกลอยตัวแรกของตัวเกมครับผมที่มีสกิลบัฟช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นบัฟเพิ่มระยะยืนหรือบัฟรีเซ็ตสกิลเนาะส่วนสกิลที่2ครับยกลอยก็เหมือนการสตันปั่นปวดศัตรูรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับผมและเกมเนี่ยก็มีการบัฟให้มันเพิ่มเติมมาด้วยครับให้มันติดได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ไม่ได้เนิร์ฟกลับแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ความสามารถมีโคลนเพื่อนด้วยนั่นเองครับผมก็เลยมองว่ายังพอใช้งานได้อยู่เพียงแต่ว่าความเปราะบางค่อนข้างสูงครับแม้จะยืนค่อนข้างไกลพอสมควรก็ตามแต่นั่นเองครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นต่อมาของโคโรโบโตเกียวรีเวนเจอร์รอบที่2นั่นเองครับไมกี้ท่าน้ำแล้วก็อิซานะนั่นเองเนาะสำหรับอิซานะคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับสายไวที่หวังพึ่งพาดาเมจไม่ได้แล้วค่อนข้างเปราะบางสูงมากๆเลยนั่นเองเนาะจุดเด่นหลักของมันมีข้อเดียวก็คือความเร็วในการโจมตีสูงมากๆครับผมเตะค่อนข้างไวแล้วก็สตันค่อนข้างที่จะบ่อยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องความแม่นก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับถือว่าพอใช้งานได้ละกันในร่าง9ดาวแม็กด้วยนะครับเทียร์ B ไปก็เหลือเฟือแล้วล่ะใครที่ไม่ได้ปั้น9ดาวแม็กก็ลงไปเทียร์ C ได้เลยนั่นเองนะแตกต่างกับเจ้าไมกี้น้ำนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวชนที่เอามาใช้งานในปัจจุบันได้อยู่นั่นเองครับผม1เลยมันมีเครื่องสุดท้ายเคาน์เตอร์กับปะได้ครับผมข้อที่2มันมีร่างโคนพลัสนะผมปล่อยตัวได้รัวๆนั่นเองนะครับข้อที่3คือมันกระโดดข้ามกลุ่มหลังไปรับดาเมจข้างหน้าได้นั่นเองนะครับรวมกระทั่งถึงการที่มันกระโดดไปเนี่ยมันยังดึงศัตรูรวบตามไปด้วยนั่นเองครับผมทำให้เคาน์เตอร์พวกตัวกระโดดข้ามฝั่งตรงข้ามมาได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าตัวมันอยู่ในระดับ S ลบเลยนั่นเองจากนั้นตามมาด้วยเดือนครบรอบ 10.5 ปีครับผมมีมูนาเพอร์โคนี่เจ้าสาวแล้วก็บอสนอกกฎหมายนั่นเองนะครับเอาบอสกันก่อนเลยกันไม่ต้องพูดอะไรเยอะเทียร์ระดับเมตาเลยนั่นเองนะครับผมยังคงโหดมากแม้จะโดนเนิร์ฟเรื่องความแม่นยำมาพอสมควรแต่ก็ยังเป็นช้อยที่จำเป็นต้องมีติดในทีมอยู่นั่นเองครับผมเพราะว่ายิงค่อนข้างที่จะกว้างมากๆครับผมข้ามกลุ่มหลังทุกระยะนั่นเองและในปัจจุบันนี้เองเนี่ยมีจอดรักษาออกมาช่วยปิดจุดอ่อนทางด้านของความแรงในตัวมันที่ลดน้อยถอยลงไปแล้วนั่นเองทำให้ยังยิงดอกเดียวแล้วบินได้อยู่นะครับผมมันก็เลยยังจะเป็นติดเมตาอยู่เนาะไว้ต้องรอดูตัวในปีนี้นะครับว่าจะเขี่ยบอลมืดออกจากทีมได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมและอีก2ตัวครับผมสำหรับมูนาเพอร์และโคนิเจ้าสาวเมื่อก่อนนี่เก่งมากเลยนะเพราะว่ามีบาเรียสูงแบบ 100% และติดแน่นอน7วินั่นเองนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้มีกับปะมาแล้วครับการที่จะหยิบตัวเหล่านี้มายืนแท้งเฉยๆคงจะไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ B ไปทั้ง2ตัวเลยนั่นเองนะครับพอประยุกต์ใช้ตัวบินในบางทีมได้อยู่แต่ว่าเอามาใช้หลักไม่ไหวแล้วนั่นเองครับผมเพราะว่าสกิลอะไรก็พึ่งพาไม่ได้เลยครับเปราะบางสูงมากๆทั้ง2ตัวเลยถัดมาครับโคโรโบท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรคู่เทพเคียวกะแล้วก็เทนกะนั่นเองแล้วสำหรับเจ้าเคียวกะนี่คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะทุกคนน่าจะรู้กิตติมศัพท์อยู่นะครับว่าตัวมันเป็นดาเมจที่ไม่ทะลุอมตะเนาะแล้วก็เป็นสายของไวที่ไม่ได้ดาเมจรุนแรงอะไรขนาดนั้นจุดเด่นมีแค่ลดต้านศัตรูเท่านั้นที่อาจจะแปะติดหรือไม่ติดก็ได้เพราะว่าศัตรูมันก็มีบ้าอมตะกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นเนาะต่างกับเจ้าเทนการนะครับยังพอใช้งานได้ดีอยู่ในปัจจุบันนะครับผมมีดาเมจตุ้มหนึ่งบวกกับดาเมจพิษในตัวด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ยิงค่อนข้างไกลนะครับมีการข้ามกลุ่มหลังในตัวด้วยความถึกก็พอมีอยู่ในตัวบ้านนั่นเองครับเอามาประยุกต์ใช้ได้อยู่ครับผมเทียร์ระดับ A ไปจากนั้นตามมาด้วย KSM บาทหลวงครับผมจุดเด่นหลักมีข้อเดียวเลยคือยืนถึกยืนทนยืนกันทั้งวันนะครับผมนอกเหนือจากนั้นพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยครับเบอร์เซอร์เกอร์ในตัวมันความสามารถใหม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเป็นพิเศษเลยก็เลยได้ให้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นต่อมาเป็นโคโรโบกินทามะของคู่เทพสากาตะกินโทคิแล้วก็คางูระนั่นเองเนาะสำหรับกินโทคิปัจจุบันถามว่าใช้ได้ดีไหมผมก็ยังมีวนกลับมาใช้อยู่เรื่อยๆนะครับผมทั้งเกมบุกและเกมรับนั่นเองเพราะว่าเพิ่มแรง 1,000 หน่วยไม่ได้โดนเนิร์ฟลงไปแต่อย่างใดแต่ว่ามันมีตัวใหม่ที่เข้ามาแทนที่แล้วก็น่าใช้กว่ากินโทคิเท่านั้นเองเนาะหากเราใส่เกียร์เต็มเนี่ยมันก็ยังคงสตันได้แม่นเวอร์เหมือนเดิมเลยนั่นเองครับผมก็เลยมองว่ามันอยู่ได้แค่เทียร์ระดับ S บวกเท่านั้นนั่นเองเพราะว่าเมตาปัจจุบันเป็นหยุดเวลา5วิโนแม้ 1,000 หน่วยจะพอสู้ได้บ้างแต่ว่าเหนื่อยมากๆในการหยิบจับมาใช้งานนั่นเองครับก็เลยขอลดเทียร์ลงมาหน่อยละกันนะครับส่วนเจ้าคางูระนะครับจุดเด่นหลักมันก็คือดาเมจน้ำที่รุนแรงมากๆพึ่งพาได้เนาะพร้อมกับความสามารถให้เปย์อย่างเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะครับแล้วก็อีกข้อนึงก็คือตัวมันมีบัฟรีเซ็ตสกิลด้วยนั่นเองครับนอกจากนั้นก็คือขึ้นชื่อเรื่องความเปราะบางหลบไม่ค่อยเก่งตายค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมอาจจะไม่เก่งขนาดนั้นหากคุณไม่ได้ปั้น9ดาวแม็กนั่นเองครับแต่ว่าถ้า9ดาวแม็กผมมอง
องว่ายังอยู่ระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ครับระดับ S บวกเลยละกันเนาะแต่ว่าใครไม่ได้ปั้น9ดาวแม็กอาจจะลดลงมาระดับ F ลบนั่นเองนะครับและตามมาด้วยเจ้าช้างบินคริสต์มาสนะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้จุดเด่นหลักมันคือการนำภาคพื้นทีละ2ตัวนั่นเองนะครับผมไม่เหมาะกับการเอามาบินตีป้อมใน PVP สักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นสายพริบตีป้อมไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับผมมันเก่งระดับแค่กิลวอร์ระดับเมตาเลยก็ว่าได้ครับผมแต่ว่า PVP ได้แค่เทียร์ระดับ A ไปก็น่าจะเหลือเฟือแล้วล่ะต่อมาครับเจมส์แสงการบินที่มีจุดเด่นหลักทางด้านของความสามารถตัดแร่นั่นเองเนาะแม้ปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็นหยุด5วิแล้วแต่ว่าถ้าไม่มีตัวการบินจะใช้จริงแล้วปั้น9ดาวแม็กไปแล้วเนี่ยผมมองว่ามันยังเก่งกาจมากๆไม่แพ้บอสผู้กันเลยนั่นเองครับเทียร์ระดับ SS ไปนั่นเองนะครับผมสกิลหรือว่าการตีปกติของมันเนี่ยหากใส่อัปเกรดท่าก็ถือว่าค่าตัวบินลงได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับโคโรโบสูตรลับตำรับดันเจียนคู่เทพไลออนแล้วก็มาซิลนะครับผมสำหรับเจ้าไลออนนี่จุดเด่นของมันก็คือมีบัฟวิ่งไวค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแล้วก็มีปั่นป่วนผลักกระเด็นศัตรูแต่ว่าปัญหาก็คือตัวมันเนี่ยค่อนข้างเปราะบางมากๆครับผมไม่สมกับสายพลังสักเท่าไหร่เลยอย่างน้อยมันก็มีคอมโบความสามารถในการโค่นเพื่อน plus นั่นเองนะครับผมก็เลยยังยกให้มันเทียร์ระดับ A อยู่นั่นเองแตกต่างกับเจ้ามาซิลครับผมที่มีจุดเด่นในด้านของการยิง999จุดเป็นดาเมจไม้ที่อาจจะให้สเตตัสมาไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อยมันมีดีบัฟแปะลดระยะโจมตีศัตรูดึงศัตรูมาตีใกล้ๆเรานั่นเองส่งผลให้ตัวมันเข้าคู่กับเมตายืนไกลเป็นอย่างมากเนาะซึ่งในปัจจุบันก็อาจจะไม่ใช่เมตายืนไกล 100% แต่ว่ายังมีความเป็นเมตายืนไกลอยู่มากเองเนาะวนกลับมาใช้ได้อยู่เรื่อยๆครับแถมความสามารถก็มีโคนเพื่อนพัดทำให้เรียกตัวเพื่อนร่วมทีมมาช่วยปั่นป่วนศัตรูมากขึ้นหรือว่าช่วยทำดาเมจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมให้เทียร์ระดับ F บวกเลยนั่นเองนะยิ่งปัจจุบันมีจินซียืน300จุดถ้าดึงศัตรูมาใกล้เรานะครับผมโอ้โหจินซีต่อยสบายเลยนะครับได้เล่นยาวๆอย่างแน่นอนแต่ให้สูงไปมากกว่านี้ไม่ได้เพราะอย่าลืมนะครับว่าแอนิเมชันมันออกสกิลค่อนข้างที่จะนานนั่นเองนะครับผมอาจจะโดนปั่นป่วนก่อนก็ได้นั่นเองและคู่รองอีกหนึ่งตัวอย่างเจ้าเซนชินะครับเป็นสายพลังที่เหมือนกับตัวของดาร์กเน็ตแล้วก็สตาร์กเลยนี่เราเน้นถึกอย่างเดียวเลยนะครับใครปั้นกระดาวแม็กนี่ก็น่าจะพอมาใช้งานได้อยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้มีความครบเครื่องอะไรเลยครับก็ไปอยู่กับพวกตัวของลุงเคสเอ็มแล้วกันนะและถัดมาครับผมครบรอบ11ปีที่แล้วอย่างบราวชันเองที่ได้รับการปลดพรสวรรค์ย้อนหลังมาด้วยเองเนาะตัวมันยังเป็นสายพลังสุดถึกมากๆในปัจจุบันอยู่นั่นเองนะครับผมแถมมันมีคอมโบตัดแรกคู่กับร่างโคนพลัสด้วยนั่นเองครับเร่งคอมโบได้เป็นอย่างดีแต่เมตาหลักในปัจจุบันมันไม่ใช่คอมโบตัดแร่หรือเพิ่มแร่ยังไงล่ะมันเป็นคอมโบหยุดเวลา5วิเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่และอีกข้อนึงคือตัวมันจะได้แสดงอิทธิฤทธิ์ก็ต่อเมื่อวิ่งเข้าตำแหน่งยืนใกล้กลุ่มข้างหน้าเพราะมันเป็นสายพลังถูกต้องไหมครับผมถึงจะกระทืบทุกๆ4วิฝั่งศัตรูได้นั่นเองเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับในปัจจุบันสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ F ลบเท่านั้นนั่นเองนะตามมาด้วยโคโรโบด็อกเตอร์สโตนครับคู่เทพเซนคูแล้วก็ด็อกเตอร์เซโนเองสำหรับเซนคูนี่ปัจจุบันถือว่าเอามาใช้งานได้ดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะสกิลมูฟปั่นป่วนศัตรูนะครับหรือความสามารถใบ้สายพริบเหมือนกับตัวของเรมเป๊ะเลยนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่ามันเป็นธาตุไฟเท่านั้นนะครับผมฉะนั้นแล้วการที่เมตามันวิ่งมาเร็วมากๆไม่ว่าจะมาจากเจ้ายอหรือว่าจากเจ้าโสมที่กระโดดข้ามหลังมาอะไรอย่างเงี้ยนะเซนคูก็สามารถมูฟศัตรูกลับไปเริ่มต้นใหม่กันได้นั่นเองนะครับเหมือนกับเจ้าเรมเลยเนาะผมก็เลยให้เทียร์ระดับ SS เลยนั่นเองนะครับแตกต่างกับดรเซโนเลยครับสายวิบท่าน้ำที่อาจจะหวังพึ่งพาดาเมจไม่ได้นะครับผมสกิลบัฟก็ธรรมดาทั่วไปความสามารถก็สตันปั่นป่วนสายพลังเนาะอาจจะไม่เหมาะกับเมตาปัจจุบันสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมตอนแรกออกมานี่ดูดีพอใช้งานได้ในระดับ A อยู่นะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันนี้ครับเมื่อปลดพรสวรรค์มันก็ไม่ได้มีพรสวรรค์กับชาวบ้านเขาด้วยนะครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นนั่นเองต่อมาเป็นทีมเมดคาเฟ่ครับพี่หน่วง KSM แล้วก็โคนี่เมดเนาะสำหรับพี่หน่วงนี่เรียกว่าเป็นตัวชนปกติที่สามารถใช้งานได้จริงในปัจจุบันอยู่มีความถึกพอสมควรนะครับผมก็เลยยกให้เรนเจอร์ตัวนี้ในเทียร์ระดับ B เลยแล้วกันเนาะเพราะว่านอกจากความถึกก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่ายังพอหยิบมาใช้งานได้อยู่บ้างเองหากไม่มีจะใช้จริงๆนะครับส่วนโคนี่เมดนะครับผมก็มีเอกลักษณ์ในตัวมันก็คือการที่ซัมมอนตัวมันเองออกมาอีกทีนึงแล้วก็สามารถใช้สกิลได้เหมือนร่างต้นนั่นเองนะผมเรียกได้ว่าเน้นจำนวนเอามาผลักกระเด็นรัวๆก็ได้เหมือนกันนั่นเองแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่คอมโบก็เป็นตัวเหนือด้วยนั่นเองนะครับผมก็เลยมองว่ามันได้แค่ระดับ A เท่านั้นเนาะเอามาแค่ป่วยอย่างเดียวไม่ได้มีดาเมจอะไรเป็นพิเศษที่หวังพึ่งพาได้นั่นเองนะครับถัดมาโคโรโบโยซากุระแฟมิลี่คู่เทพชิอองแล้วก็ไทโยเนาะต่อมาแรกนี้เรียกได้ว่าโคตรเก่งนะครับสำหรับเจ้าชิอองนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวมันเนี่ยแอนิเมชันการออกสกิลค่อนข้างนานนะครับที่เหลือดีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นระยะยืนที่ไกลส่งก็เป็นสายไวพริบเนาะสกิลมีปั่นป่วนสตันศัตรูแล้วก็ข้ามกลุ่มหลังอีกด้วยนะครับแล้วก็ดาเมจธาตุไฟค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะครับหากแค่เรื่องแอนิเมชันข้อเดียวเลยนั่นเองครับผมก็เลยมองว่า
อยู่ในระดับเดียวกับมาซิลในปัจจุบันนั่นเองนะครับเพราะว่าคอมโบความสามารถก็เหมือนกันอย่างโคนเพื่อน plus นั่นเองนะครับผมเน้นเอามาปล่อยเพื่อร่วมทีมเสริมทางปวดให้มากยิ่งขึ้นหรือว่าเพิ่มดาเมจกับทีมให้มากยิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับผมรวมทั้งตัวมันก็เป็นประโยชน์ด้วยนั่นเองนะครับส่วนเจ้าไทโยนเนี่ยตอนออกมาแรกถือว่ามีความถึกทนแล้วก็ดาเมจรุนแรงมากพอสมควรอยู่เหมือนกันเนาะสามารถใช้งานได้จริงครับแต่ว่าพอข้ามเดือนมาปุ๊บโดนเนิร์ฟทันทีครับเรื่องความเปราะบางนี่สูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับหากใครไม่ได้ปั้น9 ดาวแม็กไว้นี่ไม่ค่อยเหมาะในการใช้งานสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเรื่องของบัฟเนี่ยเพิ่มระยะยืนหรือบัฟรีเซ็ตก็ใช้งานได้โอเคครับสกิลดาเมจก็ถือว่าออกข้างเร็วเนาะแต่ว่าดาเมจไม่ได้สูงอะไรมากมายนักพรสวรรค์ก็ไม่มีนะครับผมเลยมองว่าตัวมันก็ยังพอใช้งานได้อยู่บ้างครับเทียแค่ S ลบละกันเนาะคงไปถึง S บวกไม่ไหวนั่นเองนะครับถัดมาครับรอนแสงยกลอยครับที่มีจุดเด่นในเรื่องของการยกลอยในสกิลที่2ที่ตัวเกมบัฟมาแล้วค่อนข้างแม่นแล้วก็ไม่ได้มีการเนิร์ฟลงไปแต่อย่างใดเนาะแล้วก็ความสามารถในการปั่นป่วนกระเด็นสายไวแบบ plus โอกาสการติดสูงถึง 90% ใน PVP เลยนั่นเองครับผมที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยแสงไวเริ่มมีอิทธิพลมากยิ่งขึ้นตัวมันก็เลยมีความสำคัญมากๆนั่นเองครับผมเทียร์รับเมตาอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ก็ต้องมาร์กหมายเหตุไว้นะครับว่ามันไม่ใช่ตัวแรกๆที่เราควรจะปั้น9 ดาวแม็กมาใช้งานเนาะเพราะว่าไม่ได้แบกทีมขนาดนั้นด้วยตัวมันเองเนาะเพื่อร่วมทีมรอบข้างต้องดีมากประมาณนึงและเอามันมาเสริมทีมเนี่ยจะเห็นความเก่งกาจของมันอย่างชัดเจนมากกว่านั่นเองนะครับและถัดมาโคราโบเชนซอแมนครับคู่เทพเดนจิและก็พาวเวอร์นะสำหรับเดนจินี่โอ้โหมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะปัจจุบันก็ยังคงใช้ได้ดีมากๆอยู่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายในการเคาน์เตอร์กับป่าเนาะเป็นตัวชนที่มีความถึกทนแล้วก็มีพรสวรรค์ชุดแรกของตัวเกมนั่นเองครับแถมเวลาติดพรสวรรค์เนี่ยก็เพิ่มความถึงให้ตัวมันแถมวิ่งไวมากเข้าตำแหน่งกินพื้นที่ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับแล้วก็มีการกระโดดข้ามกูหลังด้วยตัวมันเองไม่ต้องหวังพึ่งเจ้าโสมก็ได้นั่นเองนะครับผมมันจึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ยังคงเก่งกาจมากๆครับผมเอามาใส่ในทีมได้เนาะแต่ให้ได้แค่เทียร์รับ SS เท่านั้นเพราะว่าเมตาหลักมันไม่ใช่เพิ่มแร่แล้วเปลี่ยนเป็นหยุด5 วิเท่านั้นนั่นเองส่วนเจ้า Power เนี่ยอาจจะแตกต่างกับเจ้าเดนจิเล็กน้อยนะครับแม้มันจะมีคอมโบเพิ่มแร่ถึงพันหน่วยที่ไม่เข้ากับหยุดเวลา5 วิในปัจจุบันก็ตามแต่นั่นเองนะครับแต่จุดเด่นหลักของมันที่คนนิยมเอามาใช้กันเพราะว่าตัวมันเป็น Ranger Damage ที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากๆหวังพึ่งพาได้แล้วก็มีดีบัฟลดต้านติดตัวถือว่าครบเครื่องมากๆครับผมแล้วก็ยืนไกลถึง400จุดได้เข้าตำแหน่งก่อนนะและแอนิเมชันการออกสกิลทุบคอร์สก็ไวมากๆด้วยครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะเอามาเสริมเมตาปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีตัวดาเมจสักเท่าไหร่ได้อยู่นั่นเองครับผมเลยมองว่าเทียร์รับเมตาอยู่นั่นเองครับสำหรับเดือนนี้และคู่รองอีกหนึ่งตัวอย่างเจ้าอาคินะครับผมเป็น Ranger Damage ธาตุไฟที่มีสกิลข้ามกลุ่มหลังด้วยนั่นเองครับในเดือนนี้ถือว่าพอพึ่งพาได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าพอข้ามเดือนมาแล้วความเปราะบางก็สูงมากยิ่งขึ้นนะผมแล้วก็สเตตัสมันก็เป็นเพียงแค่ Ranger คู่รองเท่านั้นเองเนาะอาจจะไม่ค่อยเก่งกาจสักเท่าไหร่ครับผมก็เลยมองว่าให้มันอยู่ได้แค่เทียร์รับ B บวกละกันหรือ B นั่นเองนะครับถัดมาครับครบรอบ 11.5 ปีออกบราวโสมธาตุแสงมานั่นเองก็ต่อมาแรกนี่คนหมิ่นกันเยอะนะครับว่ามันเป็นสายพลังที่ไม่สามารถสอบผ่านเรื่องของความเป็นสายพลังได้เพราะไม่ได้มีความถึกอะไรเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะครับถือว่าธรรมดาทั่วๆไปแต่ว่ามันถูกชดเชยด้วยการที่ความสามารถให้เปิดมันถูกใส่มาเป็นออกปฏิบัติการกระเด็นปั่นป่วนสายไหวพริบแบบ plus นั่นเองแล้วในช่วงที่เมตายืนไกลยังคงอยู่ครับทำให้สายไหวพริบที่ใส่ทีมทั้งหมดเนี่ยเป็นโมฆะไปค่อนข้างที่เยอะเพราะว่าโดนกระเด็นกันรวมๆไม่ได้ออกสกิลนั่นเองนะครับแถมตัวมันยังมีสกิลบัฟที่สามารถส่งเพื่อนร่วมทีมกระโดดข้ามกลุ่มหลังไปรับดาเมจพวกกับปะในกลุ่มข้างหน้าได้อยู่นั่นเองนะครับและรวมกระทั่งถึงสกิลที่1ของมันครับสามารถปั่นป่วนสตันได้ค่อนข้างแม่นมากๆในปัจจุบันนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้สามารถชดเชยเรื่องความเป็นสายพลังของมันได้ครับเรียกได้ว่าปัจจุบันถือว่ามันเป็นตัวป่วนซะมากกว่าสายพลังซะอีกครับผมเทียมเมตาอย่างไม่ต้องสงสัยและจากนั้นตามมาด้วยโคโรโบกาเจคุตะครับคู่เทพเจ้ารูโดแล้วก็เอนจินนั่นเองแล้วสำหรับเจ้ารูโดนี่เหมือนกับเจ้า Power ทุกประการเลยนั่นเองครับเพียงแต่ว่ามันเป็นธาตุน้ำแล้วก็ความสามารถไม่เหมือนนะผมเป็นออกปฏิบัติการปั่นป่วนสายพลังนั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ค่อยดูดีในการมาใช้ป่วนศัตรูสักเท่าไหร่เองเพราะว่าสายพลังมันน้อยนะครับฉะนั้นแล้วตัวมันผมก็เลยมองว่าเป็นทางเลือกทางอ้อมละกันโนเทียรับ S ลบละกันแตกต่างกับเจ้าเอนจินครับผมต่อมาแรกสกิลดูดีมากพอทดสอบนี่เรื่องความแม่นห่วยแตกสุดๆไปเลยเนาะแต่ว่าหลายคนก็ยังมองเห็นการใช้งานของมันได้ดีอยู่ในจุดหนึ่งก็คือความสามารถนั่นเองครับออกปฏิบัติการสตันสายไหวพริบที่เหมือนกับปั่นป่วนของเจ้าโสมเลยเองแต่ว่ามันไม่ใช่แบบ plus นะครับโอกาสการติดเพียงแค่ 50% เท่านั้นแต่ว่าเรื่องของการสตันจากความสามารถเนี่ยถ้าการันตีติดทุกตัวเนี่ยมันมี impact กว่าการกระเด็นเพียงแค่1 วิซะเลยซ้ำไปครับมันก็เลยถูกปั้น9 ดาวแม็กมาลงสนามกันนั่นเองครับปัจจุบันก็ยังเห็นการใช้งานของมันบ้างอยู่นะครับผมมองว่าตัวมันเทียร์รับ S บวกกันเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าถึงแม้มันจะไม่ค่อยแม่นครับแต่หากเราปล่อยออกมาได้เยอะๆเนี่ยมันก็ถึงเทียร์สูงได้อยู่เหมือนกันนั่นเองเนาะแต่ว่าใครไม่ใช่9 ดาวแม็กลงไปเทียร์ S ลบเลยนั่นเองนะครับผมและคู่รองเจ้าริโอนะครับผมเป็นสายพลังที่เหมือนกับ Stark Darknet แล้วก็ตัวของเซนชิเลย
เลยนั่นเองครับถือว่ามีความถึกมากๆนั่นเองเนาะแล้วก็สกิลมันถือว่าดูดีพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นสกิลบัฟหรือสกิลดาเมจก็ตามแถมความสามารถเนี่ยยังมีการปั่นป่วนสายว่องไวด้วยนะครับผมกระเด็นถอยหลังโอกาสการติด 50% นั่นเองเนาะผมก็เลยมองว่าตัวมันเนี่ยอยู่ในเทียร์ระดับ B บวกนั่นเองแต่ว่าเราไม่มีช่องใส่ไงก็ขอเทียร์ B ไปละกันนะต่อมามูลกับป่าครับตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะทุกคนน่าจะรู้กิตติมาศัพท์กันอยู่นั่นเองครับเทียร์เมตาอย่างไม่ต้องสงสัยเนาะจากการที่ได้ความสามารถใหม่มาเจาะโลป้องกันเนาะทำให้ดาเมจปกติทางครีเนี่ยตีเข้าศัตรูได้ทุกตัวเลยนั่นเองครับไม่มีอะไรมาขวางกั้นมันได้ในปัจจุบันนั่นเองเนาะแล้วก็ทางด้านของดาเมจสกิลก็รุนแรงใช่เลยนั่นเองครับพึ่งพาได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนั่นเองครับผมเทียเมตาทริปเปิลเอสเลยนั่นเองส่วนตัวปกติที่ออกมาคู่กันอย่างตัวของบราวอสูรนะครับถือได้ว่าใช้งานได้ดีอยู่เนาะเป็นสายพลังที่ถึกเหมือนกับตัวของพี่หน่วงเลยนั่นเองครับผมเลยมองว่ายังพอใช้งานได้อยู่ครับเทียระดับ B ไปและถัดมาโคราโบสปายแฟมิลี่ปิดท้ายสิ้นปีที่ผ่านมานั่นเองคู่เทพอาเนียแล้วก็เจ้ายอฟอร์เจอร์นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าอาเนียลำนำทีละ4ตัวนะครับผมแถมมีหยุดเวลา5 วิที่เป็นคอมโบเมตาหลักในปัจจุบันอีกนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเทียเมตาอย่างไม่ต้องสงสัยครับเช่นเดียวกับเจ้ายอฟอร์เจอร์ครับถือว่าเป็นตัวชนที่ถึกมากๆครับผมแถมมีหยุดเวลา5 วิตัวและมีเครื่องสุดท้ายให้เราเลือกใช้กันด้วยครับสกิลก็มูฟปั่นป่วนเหมือนกับเจ้าเรมนั่นเองครับผมถือว่าน่ารำคาญมากๆบัฟวิ่งไวมากๆนะครับผมวิ่งกินพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับเทียเมตานั่นเองส่วนคู่รองเจ้าหมาบอลนะครับผมเป็นเรนเจอร์สายพลังที่อาจจะไม่ได้ถึกเท่าซาร์ดักเน็ตแต่ก็มีความถึกพอสมควรนั่นเองนะครับแถมสกิลของมันเนี่ยก็มีดีบัฟลดต้านลดหลบนะครับมีป่วนกระเด็นถอยหลังมีดาเมจแม้มันจะไม่ทะลุอมตะก็ตามแต่นะครับสกิลบัฟก็ถือว่าเอามาเคาน์เตอร์กับปะได้อยู่บ้างเองเนาะบัฟหลบหลีกแล้วก็ตัวของบัฟอมตะนั่นเองนะครับแถมมันยังมีคอมโบความสามารถหยุดเวลา5 วิในตัวอีกด้วยครับผมเลยมองว่าตัวมันอยู่ในระดับ B บวกนั่นเองแต่ผมให้ไว้ในระดับ B แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันว่า B บวกนะครับแล้วก็เจ้าลอยฟอร์เจอร์คู่ลอยตัวที่เป็นตัวดาเมจใส่ว่องไวธาตุไฟเพียงตัวเดียวเนาะตัวมันไม่ได้มีดาเมจทะลุอมตะอย่างใดเนาะอาจจะพึ่งพาไม่ได้เท่าไหร่แต่มีคอมโบหยุดเวลา5 วิก็เลยยังพอเอามาใช้งานได้ใครที่ชอบเนี่ยก็เห็นยังคงเอามาใช้ในทีมอยู่บ้างนะครับเทียร์ระดับ B ไปเลยนั่นเองต่อมาครับเป็นพูบินคริสต์มาสนะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้เป็นบินดุตัวใหม่ในยุคนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะเทียร์ระดับเมตาเหมือนกับโคนี่บินดุเก่าเลยนั่นเองนะและตัวถัดมาที่ออกมาตามๆกันเพื่อมาเคาน์เตอร์พูบินคริสต์มาสนะครับผมนั่นคือโคนี่มาเองเนาะสกิลบัฟนี่ถือว่าช่วยเสริมกับปะทางคริได้เป็นอย่างดีครับทำให้ตีคริค่อนข้างที่จะบ่อยเนาะแล้วก็สกิลดาเมจนี่ก็ถือว่าตีตัวบินค่อนข้างรุนแรงหากใส่เกียร์เต็มนี่เปรี้ยงเดียวจอดเลยเนาะแม้แต่ตีปกติหากใส่อัปเกรดท่านี่ก็แรงมากพออยู่แล้วผมใครปั้น9 ดาวแม็กนี่ก็ใช้งานได้ยาวๆอย่างน้อยปีหนึ่งแน่นอนเองครับเทียร์ระดับเมตาเลยนั่นเองและปิดท้ายด้วยโคลาโบล่าสุดครับผมหมาศึกคนเทพรอบที่3คู่เทพจินซีแล้วก็ฮาเดนเนาะซึ่งจินซีเนี่ยเป็นตัวชูโรงรอบนี้เลยเพราะว่าเก่งกาจที่สุดในโคลาโบรอบนี้ครับจากการต่อย999จุดบวกกับดาเมจที่รุนแรงมากๆพอสมควรเนาะแล้วก็มีดีบัฟลดต้านเหมือนกับพาวเวอร์ติดตัวมาด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ข้อเสียมันก็คือยืนใกล้300จุดนะครับทำให้โอกาสการเล่นน้อยมากๆครับผมแล้วก็ความเปราะบางค่อนข้างสูงครับหลบไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าจากการที่มียอฟอร์เจอร์เป็นฝั่งศัตรูที่มีบัฟวิ่งไวค่อนข้างเร็วในปัจจุบันเนี่ยนะอาจจะวิ่งกินที่ค่อนข้างเยอะทำให้ตัวมันเนี่ยอาจจะได้เล่นแบบเมตายืนไกลอยู่บ้านนั่นเองเนาะแล้วก็ซัดหายยกแผงอยู่เหมือนกันนั่นเองแต่ว่าความแม่นก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายครับกลางๆนั่นเองเนาะเรียกได้ว่าเดือนนี้มีบัฟประจำเดือนช่วยอยู่ทำให้ปล่อยไว1 วิสามารถเอามาใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ความสามารถให้เปิดเป็นออกปฏิบัติการสั่งตายศัตรูนั่นเองนะครับผมแบบ plus ด้วยนะโอกาสการติดสูงถึง 80% ใน PVP เลยนั่นเองเนาะสามารถเอามาใช้แทนตำแหน่งตัวกันบินได้นะครับแล้วก็สามารถตีพักพื้นได้ด้วยตัวมันเองเพียงตัวเดียวครับถือว่าประหยัดพื้นที่ภายในทีมได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับมันก็เลยอยู่ในเทียร์ระดับ S บวกละกันส่วนเจ้าฮาเดนนี่คนละเรื่องกับจินซีเลยนะครับผมจุดเด่นหลังมันมีแค่การทำดาเมจพิษใส่ศัตรูเท่านั้นเองเนาะไม่ได้มีสกิลป่วนอะไรติดตัวมาสกิลบัฟก็ธรรมดาทั่วไปเรื่องความเปราะบางก็สูงหลบไม่ได้เก่งขนาดนั้นความแม่นก็ไม่ได้มีมากอะไรขนาดนั้นเหมือนกันนั่นเองเนาะความสามารถก็สั่งตายพีชีพเหมือนกับจินซีเป๊ะๆเลยนั่นเองแต่ว่าถ้าทางสกิลหรือทางครีใช้งานไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่เหมาะการเอามาใส่ในทีมอยู่ดีนั่นเองครับความสามารถจะดีก็ไม่น่าเลือกเอามาใช้อยู่ดีนั่นเองครับผมเทียร์ระดับ B ไปเช่นเดียวกันกับคู่รองอย่างเทสลาแล้วก็อพอลโลนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าอพอลโลนี่คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะน่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าตัวมันนี่อ่อนแอที่สุดในโคโรโบรอบนี้เลยเนาะหลบก็ไม่ได้เก่งนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความถึกอะไรในตัวด้วยสกิลก็ง้างนานนะผมไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ครับเทียร์ C ไปเลยละกันนะเอามาเก็บสะสมอย่างเดียวส่วนเจ้าเทสลานี่ยังดูดีอยู่บ้างนะครับผมมีความถึกพอสมควรอยู่เหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่ได้ถึกอะไรมากมายเหมือนกับสตาร์ดังเน็ตพวกนั้นนะครับแต่ถือว่าหลบเก่งกว่าคู่เทพอีกนะครับผมดังนั้นแล้วผมเลยให้ได้เทียร์ระดับ B อยู่เหมือนกันนะและที่เหลือครับผมเป็นเรนเจอร์
อร์ตัวปกติที่มีร่าง9ดาวและยังพอใช้งานได้อยู่หากใครปั้น9ดาวแม็กทิ้งเอาไว้เนาะไม่ว่าจะเป็นบัตเต็ดเทียบีสเลดเทียบีแล้วก็บาวไฟเทียบีนั่นเองนะครับผมสุดท้ายก็จะเป็นเรนเจอร์ NFT ที่ตัวเกมเคยออกมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ไม่มีออกมาอีกแล้วนั่นเองนะครับผมตัวแรกคนนี้แชมเปญมืดครับเป็นตัวที่ยังคงอยู่ในเทียร์เมตามาอย่างยาวนานและตลอดไปนั่นเองนะครับผมและส่วนที่เหลือครับส่วนใหญ่จะเป็นเรนเจอร์สะสมไม่ค่อยเก่งเหมือนกับคนนี้แชมเปญมืดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าพอมีตัวใช้งานได้อยู่บ้างครับบอสเคครับผมเทียร์ระดับ B เอ็ดเวิร์ดเริ่มนะครับเทียร์ระดับ B บราวไฟเทียร์ระดับ B นะครับผมแล้วก็มีตัวของบราวบาร์บีคิวครับเทียร์ B แล้วก็มีเซลลี่ดาวินชีก๊อปปี้แบบแสงมืดนะครับผมเทียร์ระดับ B นั่นเองเนาะแล้วก็เจสสิก้าครับเทียร์ระดับ B นั่นเองนะครับผมส่วนที่เหลืออีก5ตัวครับผมใช้งานไม่ดีมากๆเลยครับและเปราะบางค่อนข้างสูงเลยครับเทียร์ C ไปสะสมหล่อๆเท่ๆสวยๆไว้อย่างเดียวก็พอแล้วล่ะส่งผลให้ตารางเทซึ่งผมหน้าตาออกมาประมาณนี้นั่นเองนะครับและมีเรนเจอร์ตัวปกติบางตัวที่ยังคงใช้งานได้อยู่บ้างในปัจจุบันนั่นเองนะครับแม้จะไม่มีร่าง9ดาวก็ตามแต่นะตัวที่1ครับแซลลี่เห็ดพิษผมให้เทียร์ระดับ A เนาะตัวที่2ครับผมเจมม่วงครับผมให้เทียร์ระดับ B นะครับผมแม้มันจะเสกค่อนข้างบ่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันผีเข้าผีออกแล้วก็ตัวมันเก่ามากแล้วนะผมอาจจะไม่เก่งเท่ากับตัวยุคใหม่ๆสักเท่าไหร่นั่นเองครับมันก็เลยอยู่สูงไปกว่านี้ไม่ได้เนาะแซลลี่เห็ดพิษยังสตันแม่นกว่าเลยก็ว่าได้แล้วก็ถัดมาครับแซลลี่ดาวินชีครับผมเพิ่งเจอมาก็ก๊อปปี้แม่นอยู่เหมือนกันแต่ในลีกที่ไม่ได้สูงอะไรมากมายครับให้ไปเทียร์ B เหมือนกับตัวของเจมม่วงไปละกันนะครับผมแล้วก็มีบราวปลากระทงอันนี้ผมให้ตัว A เลยนะครับผมเพราะว่าตัวมันมีเครื่องสุดท้ายเนาะเอามาประยุกต์ใช้สำหรับคนที่ไม่มีตัวชนจะเอามาเคาน์เตอร์กับปะได้อยู่บ้างนั่นเองครับหรือว่าใครจะมาคอมโบกับทีมบินก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยแซลลี่หมากรุกแล้วก็ตัวบินต่างๆที่เป็นธาตุปกตินะผมยังพอมาประยุกต์ใช้ได้โดยเฉพาะอลิสบินหรือว่ากบน้ำบินเนี่ยโดยทั้งหมดผมจะให้อยู่ในเทียร์ระดับ S บวกเลยละกันนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกคนในการตัดสินใจเลือกปั้นเรนเจอร์ไหนขึ้น9ดาวก่อนขึ้น9ดาวหลังโน้นแล้วก็ตัวไหนคุ้มค่าการใช้กบ9ดาวมากกว่ากันนั่นเองนะครับแล้วก็เหตุผลที่ใช้งานมันในปัจจุบันเนี่ยเป็นเพราะอะไรน่าจะรู้กันหมดทุกตัวเนาะใครที่ไม่รู้ก็ย้อนกลับไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย